จำได้ตอนที่จะไปทัศนศึกษาตอนปอที่โน่โน่เฮียเนี่ยBanyak ya? Tapi udah jebret-jebret tinggal wifi aja. Jalan nggak ada angin. Mau bangku, mau bangku. Mau apa? แขนอย่างนั้นแหละค้างไว้มือหันหน้ามาใช่จริงๆกูเจอโลเคชั่นที่เหมาะกับมันมากเลยขี้อ่ะทำท่าแบบฉันต้องเอาหัวมันตัวขนาดนี้ เอาจริงไหมเนี่ย มึงอยู่ที่มือกันมันเหี้ยแล้วกันเนี่ยร้อนไม่กูรู้เราพาได้ ฟังของได้ฟังของ ไม่เราพาได้มันเป็นร้อน ก็บอกไงว่าร้อนอ่ะเชื่อแล้วว่าไม่อายแล้วไม่ทำไมอันนี้ดูเดียวเลยทางตันวันนี้เป็นยังไง
เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวที่ให้ดูนิดนึงดูจากตังนี่โกนใช่ไหมนี่ดูออกขึ้นมาข้างแล้วมีจุดต่าง